เคยได้ยินเรื่องเขากระดงกันไหมคะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ที่ดินแต่เป็นเกมการเมืองแบบเต็มๆล่าสุดนายกอนุทินออกมาบอกว่าไม่แทรกแซงกฎหมายต้องเป็นกฎหมายฟังดูดีใช่ไหมแต่ลองคิดดูตำแหน่งนายกบวกรองมวมหาไทยของเขาทำให้เขามีอำนาจโดยตรงต่อกรมที่ดินนะฝ่ายค้านก็ออกมาจับตามองแรงๆว่าอาจมีการตีความกฎหมายให้บางฝ่ายได้ประโยชน์แล้วประชาชนล่ะเราจะยอมให้กฎหมายถูกใช้แบบเลือกข้างหรือเปล่าเรื่องนี้มันสะท้อนชัดเลยว่ากฎหมายบ้านเราไม่ได้เท่ากันสำหรับทุกคนวันนี้เป็นเขากระโดงวันข้างหน้าอาจเป็นสิทธิ์ของเราอยากรู้ว่าผลคดีนี้จะจบยังไงใครกันแน่จะได้ประโยชน์จากที่ดินเขากระโดง